รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดย AISสวัสดีครับพบกับไทม์ไลน์สุทธิชัยยุนถ้าย้อนไปครับเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันสำคัญมากครับสำหรับรัสเซียและอีกหลายประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเพราะว่าวันที่ 9 พฤษภาคมของทุกปีคือวันแห่งชัยชนะหรือว่า Victory Day วันที่กองทัพของสหภาพโซเวียตนั้นสามารถเอาชนะกองทัพเยอรมันนาซีที่นำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ซึ่งจนถึงตอนนี้ครับปีนี้ปี 2015 วันแห่งชัยชนะก็ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ 70 ปีพอดีครับคุณสุทธิชัยครับเมื่อพูดถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วสหภาพโซเวียตมีบทบาทขนาดไหนครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่สหภาพโซเวียตนี่เป็นพระเอกในแง่ของการสามารถเอาให้ฮิตเลอร์เนี่ยจอดได้เพราะว่าตอนนั้นฮิตเลอร์ส่งนาซีเข้าไปส่งทหารเข้าไปและต้องการที่จะยึดสหภาพโซเวียตโดยเฉพาะศึกสงครามที่เกิดขึ้นเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นที่มอสโกหรือว่าจะเป็นที่สตาลินกราดเนี่ยก็เป็นจุดที่มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดและก็รุนแรงโดยที่ฮิตเลอร์นึกว่ายังไงเนี่ยรัสเซียเสร็จแน่นอนแต่ว่าสตาลินขณะนั้นก็มีทั้งกลยุทธ์ของการรุกและก็ตั้งรับเป็นศึกสงครามที่ต้องถือว่าในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนอกเหนือจากวันดีเดย์ที่บุกนอร์มังดีแล้วเนี่ยศึกสงครามระหว่างทหารเยอรมันกับทหารโซเวียตเนี่ยถือว่าเป็นสงครามเป็นฉากที่ดุเดือดตื่นเต้นที่สุดและพอรัสเซียสามารถยับยั้งการรุกคืบของทหารเยอรมันนั้นก็หมดสภาพเลยครับฮิตเลอร์ก็ยอมพ่ายแพ้เพราะถือว่าถ้าเอาชนะสตาลินไม่ได้ตัวเองนั้นถือว่าเป็นความพ่ายแพ้อย่างยิ่งและแน่นอนขณะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือว่าจะทำอย่างไรถึงจะให้ฮิตเลอร์ยอมแพ้ถ้าหากฮิตเลอร์ยังสู้ตายแล้วว่าถึงจุดที่เป็นไงเป็นกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะบ้าเลือดได้แล้วก็จะทำให้ทหารต้องตายมากขึ้นกว่าที่เราเห็นอยู่ขณะนั้นทำไมสหภาพโซเวียตจึงหลังจากสงครามโลกที่2เนี่ยจึงมีบทบาทใหญ่ขนาดนั้นก็เพราะว่าบทบาทของสหภาพโซเวียตช่วงสงครามยิ่งใหญ่คึกคักและเป็นตัวกำหนดสำคัญตัวหนึ่งเพราะจริงๆสหรัฐอเมริกามาทีหลังในสงครามโลกครั้งที่2ตอนนั้นก็มียุโรปแน่นอนครับอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยก็อยู่คนละข้างกันกับเยอรมันก็จับมือกันกับสหภาพโซเวียตนี่แหละแต่ว่าสหภาพโซเวียตใหญ่ทหารเยอะและก็เป็นเป้าสำคัญของเยอรมันเพราะว่าฮิตเลอร์บอกเลยว่าถ้าหากเอาสหภาพโซเวียตอยู่โดยเฉพาะรัสเซียอยู่แล้วก็ที่เหลือนี่สบายมากครับฉะนั้นปีนี้ครบ70 ปีสังเกตว่าปูตินเนี่ยต้องการจะแสดงสัญญานุภาพอย่างยิ่งใหญ่จัดที่มอสโกเชิญพรรคพวกทั้งหมดมาและทั่วโลกเลยนะครับสถานทูตสหภาพสถานทูตรัสเซียสถานทูตประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสหภาพโซเวียตนั้นจะร่วมกันจัดงานแสดงถึงความยิ่งใหญ่ที่ปูตินต้องการเน้นЛетчики военно-воздушных сил России поздравляют всех ветеранов с 70-й годовщиной Великой Победы. В их честь 15 самолетов МиГ-29 и Су-25 из-заเรียกว่าวันแห่งชัยชนะนี่เป็นวันที่สำคัญของรัสเซียจริงๆเพราะว่าวันที่ 9 พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันที่สมัยนั้นนะครับกองทัพเยอรมันนาซีเนี่ยลงนามในสนธิสัญญายอมจำนนคือเหมือน
ยอมแพ้จริงๆสำหรับเฉพาะภาคพื้นยุโรปไม่รวมญี่ปุ่น ใช่ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ ก็เพราะว่าศึกสงครามแพ้ที่รัสเซียนั่นแหละ 2ครับแต่ว่าหลายประเทศในยุโรปเนี่ยกลับใช้วันที่ 8 พฤษภาคมแทน เพราะว่าเกิดขึ้นก่อนคือตอนที่ยอมแพ้เนี่ยเป็นกลางคืนแล้วมั้งพอมานับเวลาของสหภาพโซเวียตหรือมอสโกเนี่ย ครั มั บ นเลยเที่ยงคืนมา อืม แต่ว่าการ ค ม บ อบตัวนั้นเกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยก่อนเที่ยงคืนของวันที่ 8 ฉะนั้นก็มีการฉลองวันที่ 8 และวันที่ 9 รัสเซียถือว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยมันวันที่ 9 ครับแล้วหลายประเทศก็ฉลองกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือว่าประเทศที่เคยอยู่ในสหภาพโซเวียตอย่างยูเครนฉลองกันทั้งฝั่งรัฐบาลฝั่งกบฏเขาก็ฉลองเหมือนกันครับ มีคำถามไหมล่ะคุณกิติดิษฐ์ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ฉลองร่วมกันในเมื่อเขาก็ทำศึกอยู่ข้างเดียวกันนี่ใช่ไหมรัสเซียยูเครนโปแลนด์เยอรมันสหรัฐอังกฤษนี่ก็อยู่ข้างเดียวกัน ครับ ฝรั่งเศสเบลเยียมคาซัคสถานเนี่ยทำไมรัสเซียจัดงานตัวเอง แล้วทำไมอังกฤษสหรัฐจัดงานแยกออกมาครับ เพราะเรื่องยูเครนหรือเปล่า แน่นอน เพราะว่ายังมีประเด็นความขัดแย้งเรื่องยูเครน ครับ ฉะนั้นรัสเซียรีบประกาศเป็นเจ้าภาพจัดก่อนเนี่ยทำให้สหรัฐและอังกฤษเนี่ยบอกว่าโอ้ไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเรายังมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่ในกรณียูเครน ฉันจะเห็นนะครับว่าสงครามโลกครั้งที่2ถึงแม้ว่าจะอยู่ข้างเดียวกันเนี่ยพอมาถึงวันนี้ความขัดแย้งก็เริ่มขึ้น ถึงแม้จะไม่รุนแรงหรือว่าจะมีโอกาสบานปลายกลายเป็นสงครามระดับโลกเนี่ยนะครับแต่ว่าก็เป็นความขัดแย้งที่ต่อสู้กันด้วยผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายที่ชัดเจน ครับอย่างเบลารุสเองก็น่าสนใจนะครับผู้นำเบลารุสเนี่ยไม่ได้ไปที่รัสเซียแล้วเลือกจัดวันเดียวกันด้วย เบลารุสเนี่ยเขาพยายามอยู่กลางเขาพยายามที่จะไม่ถูกมองว่าถูกดันไปข้างใดข้างหนึ่งเขาก็ไม่ไปมอสโกแต่ขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้มาร่วมกับทางสหรัฐเขาก็จัดของเขาเองเล็ก ครับ ๆแต่ว่ามีดุลถ่วงทั้งสองฝ่ายพอสมควรทีเดียว ใช่ครับเพราะว่าในงานมีรายงานว่ามีทั้งทหารสหรัฐแล้วก็ทหารรัสเซียไปสวนสนามร่วมกันด้วย เนี่ยมาเจอกันปรองดองกันที่นั่น ดู ระหว่าง ดีจริง ระหว่างรัสเซียกับอเมริกาเนี่ยไปปรองดองกันที่นั่น ๆครับ ของสหรัฐก็ส่งทหารอากาศไปเป็นวงดนตรี ครับ กองทัพอากาศเนี่ยไปร่วมสวนสนามกับทหารรัสเซียที่นั่น ครับ ฉะนั้นก็แน่นอนว่าสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยชัยชนะอยู่ฝั่งนี้ แต่พอมาถึงวันนี้ความระหองระแหงมันก็เกิดขึ้น ก็มีหลายประเทศเล็กๆนะครับที่ต้องการที่จะให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยอยู่ทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเบลารุสโปแลนด์เขาก็จัดแยกออกมาใช่ไหมครับ ใช่ครับโปแลนด์นี่เชิญผู้นำหลายประเทศมาด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งบันคีมูลเนี่ยก็ไปทั้งที่โปแลนด์แล้วก็ไปทั้งที่รัสเซียด้วย อย่างที่โปแลนด์ส่วนใหญ่ผู้นำที่ไปจะเป็นส่วนหนึ่งขององค์การนาโต้ครับ ถูกต้อง เพราะว่ารัสเซียไม่ต้องการที่จะให้นาโต้มายุ่งเพราะตัวเองเนี่ยอยู่จะเรียกว่าคนละข้างกับนาโต้ก็ว่าได้ ครับ แต่ว่าที่มอสโกนี่การแสดงสัญญานุภาพทางทหารนี่เกรียงไกรมากนะครับ ใช่ครับมาดูที่รัสเซียเลยครับ นี่จัตุรัสแดงนี่วันนั้นดูยิ่งใหญ่น่ากลัวและก็น่าประทับใจมากครับ ใช่ครับมีทหารเนี่ยทางสถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทยระบุเลยนะครับบอกว่า 55,000 นายครับยิ่งใหญ่ที่สุดแทบจะตั้งแต่เคยจัดงานวันแห่งชัยชนะมาเลยนะครับ ครับเราก็เห็นภาพของผู้นำจีน ผู้นำอินเดีย ใช่ ที่ ครับ ไปร่วมนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพันธมิตรทางด้านของรัสเซียเช่นคิวบาเป็นต้น ใช่ครับ แต่ภาพที่ชัดที่สุดก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั่ง ครับ จุกจิกจักแจ๊กกับปูติน ซึ่งเป็นเจ้าภาพพอสมควรเพราะว่าจีนต้องการแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยใกล้ชิดกับรัสเซีย หลายคนก็วิจารณ์ว่างานนี้เป็นงานรวมผู้นำเผด็จการโลกหรือเปล่า ก็จีนก็บอกเขาเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นเผด็จการแล้ ครั ว บ แต่ว่าเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ครับ เขายังเป็นคอมมิวนิสต์รัสเซียก็ยังเป็นคอมมิวนิสต์คิวบาก็ยังเป็นคอมมิวนิสต์แล้วเราก็เห็นลาตินอเมริกันหลายประเทศที่ไปร่วมงานนี้เป็นเอียงอยู่ข้างรัสเซียพอสมควร และหลังจากนั้นครับหลังจากที่มีการสวนสนามแล้วก็จะมีการเดินขบวน เรียกว่าเหมือนเป็นการสวนสนามกันของผู้ที่เป็นอมตะเป็นนายทหารอมตะนั่นก็คือการให้คนรัสเซียส่วนใหญ่ครับถือผ้าบรรพบุรุษตัวเอง ครับ ไปเดินขบวนกันด้วยรวมถึงนี่ครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ก็ถือภาพของ คุณพ่อของเขาครับ ใช่ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ครับ แล้วเขาเดินประหนึ่งว่าเป็นชาวรัสเซียธรรมดาคนหนึ่งนะ ใช่ครับ เพื่อจะแสดงว่าเขาก็คือคนรัสเซียที่ครอบครัวได้รับผลกระทบจากสงคราม และเป็นผู้เสียสละเพื่อชัยชนะวันนั้น แต่ว่าในการเดินขบวนสวนสนามครั้งนี้สิ่งที่ทั่วโลกจับตามากที่สุดก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ ที่เขามองกันว่ารัสเซียใช้งานนี้เป็นโอกาสเปิดตัว และในโอกาสครบรอบ 70 ปีก็เปิดตัวนี่เลยครับ รถถังอาร์มาตา T14
ใช่ T14 นี่ต้องถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดที่รัสเซียภูมิใจเสนอมาก และต้องการเน้นเลยวันนั้นถ้าใครดูการถ่ายทอดสดเนี่ยนอกจากพิธีทั้งหลายแหล่ก็จะเห็นอาวุธและเห็นรถถัง แล้วก็ยังเห็นหัวจรวดต่างๆนานาที่มีความสำคัญต่อรัสเซียมากเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้พัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยโดยเฉพาะรถถังเรือดำน้ำแล้วก็หัวจรวดมิสไซล์นี่แหละครับครับถ้าย้อนไปสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 จะเห็นว่าเป็น T34 แต่ว่าคราวนี้เป็น T14 แต่อันนี้คือหัวจรวดมิสไซล์เลยนะ ใช่ครับ RS-24 ยาครับเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปบรรจุหัวรบนิวเคลียร์ได้ถึง3หัวด้วยกันครับถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นอาวุธใหม่อีกหนึ่งอย่างนี่ดูน่ากลัวมากนะแล้วก็ยาวเหยียดแล้วก็ลองคิดดูซิว่าถ้ายิงขึ้นไปเนี่ยแล้วมันมีพลังทำลายมหาศาลอย่างนี้เนี่ยที่ทุกคนก็ต้องกลัวฉะนั้นจึงมีความพยายามที่จะให้มีการลดการพัฒนาอาวุธแต่ไม่สำเร็จครับสหรัฐก็ดีรัสเซียก็ดีจีนก็ดีต่างคนต่างก็ยังมุ่งหน้าที่จะพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นล่าสุดอยู่ขณะนี้ใช่ครับและถ้าดูต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าในงานครั้งนี้ก็มีผู้นำมาหลากหลายประเทศด้วยกันนะครับก็มีทั้งผู้นำจากฝั่งอาเซียนก็มีครับอย่างเช่นของเวียดนามนะครับประธานาธิบดีเวียดนามก็มาด้วยนี่ครับ68 ผู้นำที่ตอบรับเชิญนี่คือภาพคือเชิญไป68ครับแล้วก็ตอบรับมาเนี่ย27ครับแล้วก็จะเห็นภาพเนี่ยแหละครับก็เหมือนกับการประชุมเอเปกการประชุมอาเซียนก็คือต้องมีการถ่ายภาพร่วมกันของผู้นำแล้วก็ภริยาแต่สังเกตตรงกลางเลยปูตินอยู่ตรงนี้สีจิ้นผิงยืนข้างๆและภรรยาใช่ไหมใช่ครับและภรรยาสีจิ้นผิงก็มายืนอยู่ฉะนั้นความใกล้ชิดจีนกับรัสเซียนี่ไม่ต้องมีข้อสงสัยนอกนั้นก็จะเป็นพันธมิตรกันกับรัสเซียและจีนก็ต้องการแสดงว่าตัวเองใกล้ชิดรัสเซียมากกว่าสหรัฐเพราะว่าไม่ได้ไปร่วมที่สหรัฐแน่นอนใช่ครับแต่ว่างานนี้ปูตินก็ใช้โอกาสกล่าวสุนทรพจน์ด้วยบอกว่าช่วงที่ผ่านมาสังเกตเห็นว่าความร่วมมือระหว่างประเทศที่จะยุติความรุนแรงต่างๆไม่ค่อยมีแต่ว่าหันมาใช้การรวมเป็นพันธมิตรกันแล้วก็ไปโจมตีประเทศนั้นไปโจมตีประเทศนี้เองเหมือนกับการแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้หันมาใช้ความรุนแรงมากขึ้นนะครับใช่ครับคุณกิติดิษฐ์ก็ต้องทราบนะว่าจีนเนี่ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ชนะนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถูกญี่ปุ่นบุกและถูกรุกรานอย่างหนักหน่วงจีนอ่อนแอมากในช่วงนั้นมาเกิดอีกทีก็หลังจากที่เหมาเจ๋อตุงนำพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเข้ามายึดแล้วก็ตั้งประเทศจีนใหม่เท่านั้นเองแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั้นญี่ปุ่นเนี่ยเป็นจะเรียกว่าเป็นดาวร้ายของเอเชียตลอดเลยก็ได้ก็ไปยึดทั้งจีนและก็ประเทศในแถบนี้ทุกประเทศครับตั้งแต่มาเลเซียสิงคโปร์ไทยก็ข้ามไปพม่าญี่ปุ่นก็รุกมาแถวนี้ตลอดบุกเข้ามาในไทยด้วยแล้วก็ทะลุไปจนถึงพม่ามาจบเอาตอนที่สหรัฐตัดสินใจทิ้งระเบิดอะตอมิกบอมบ์ในฮิโรชิมาและนางาซากิห่างกัน 3-4 วันนั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้ญี่ปุ่นต้องยอมยกธงขาวแล้วก็ยอมพ่ายแพ้ซึ่งในการพบกันของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีปูตินครั้งนี้ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์หลายคนเอาไปเทียบกับภาพนี้ครับภาพที่เหมาเจ๋อตุงไปพบกับโจเซฟสตาลินในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับใช่และนี่คือภาพที่สะท้อนว่า70 ปีผ่านไปเนี่ยที่มอสโกเราก็เห็นภาพผู้นำจีนและรัสเซียเนี่ยนั่งประกบกันอย่างนี้ตอนนั้นนี่เหมาเพิ่งที่จะตั้งตัวได้กำลังเตรียมที่จะยึดตั้งประกาศประเทศจีนแล้วล่ะตอนนั้นรัสเซียก็หนุนหลังอยู่จีนกับรัสเซียตอนนั้นสนิทสนมกันมากก่อนที่จะแตกคอกันในช่วงที่มาถึงประธานาธิบดีกรูชเชฟของรัสเซียซึ่งเหมาเจ๋อตุงก็เริ่มจะตีตนออกห่างกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันอย่างร้ายแรงจนกระทั่งทำให้ประธานาธิบดีนิกสันสหรัฐเนี่ยเห็นและรู้แล้วว่ามอสโกกับปักกิ่งเนี่ยแตกกันแล้วก็เลยไปจับมือกับเหมาเจ๋อตุงเมื่อปี 1971ทำให้การเมืองโลกพลิกผันกลายเป็นอีกบทหนึ่งมาจนถึงทุกวันนี้เรียกว่าน่าสนใจจริงๆแต่เมื่อพูดถึงผู้นำที่ตอบรับเข้ามาตอนแรกมีอยู่คนนึงบอกว่าจะมาแต่ว่าไม่มาครับคนนี้แหละ
ที่เป็นข่าวๆอยู่ขณะนี้นะครับ ผู้นำของเกาหลีเหนือแต่ข้างๆนี้น่าคุ้นๆนะครับตอนนี้รู้สึกจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ใช่ครับรัฐมนตรีกลาโหมครับคนนี้เนี่ยเพิ่งจะถูกสั่งโดยท่านผู้นำเนี่ยให้ประหารชีวิตและเป็นการประหารชีวิตที่ถ้าตามข่าวกรองของเกาหลีใต้ถูกต้องนะครับเป็นการประหารชีวิตที่แปลกมากคือไม่ใช่ยิงด้วยปืนปกติใช้ปืนต่อต้านอากาศยานปืนใหญ่เลยคือปกติเอาไว้ยิงเครื่องบินใช่ยิงเฮลิคอปเตอร์ครับแต่นี่เอามายิงคนแล้วนี่คำว่าแหลกเป็นจุดเนี่ยเห็นภาพเลยนะจะไม่เหลือเลยแม้กระทั่งซากศพอ่ะก็คงไม่แปลกใจที่รายงานข่าวระบุว่ารัฐมนตรีกลาโหมก่อนจะโดนยิงถึงกับเป็นลมหมดสติไปเลยครับแล้วก็นี่เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่อง70ปีของการรำลึกถึงการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเป็นบทเรียนที่หนักหนาสาหัสสำหรับทั้งโลกครับแต่ว่าวันที่8พฤษภาคมที่กรุงเทพนี่ก็มีงานรำลึกและจัดโดยท่านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยด้วยครับคุณกิติดิกับผมเนี่ยไปงานนั้นด้วยเพื่อจะไปพูดคุยกับท่านทูตทั้งหลายว่าจัดงานรำลึกถึง V-Day หรือ VE Day Victory in Europe Day ด้วยเหตุผลอันใดในกรุงเทพนี้กลับมาไปพบกันที่งานเฉลิมฉลอง V-Day ที่จัดโดยรัสเซียในประเทศไทยครับสนับสนุนโดย AIS การฉลองครบรอบ 70 ปีของวันชัยชนะที่เรียกว่า Victory Day ของรัสเซียนั้นไม่ใช่มีเฉพาะที่มอสโกนะครับที่กรุงเทพนี่ก็จัดงานยิ่งใหญ่พอสมควรทีเดียวครับท่านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยเนี่ยจับมือกับท่านทูตคาซัคสถานและกงสุลของอาร์เมเนียกับของเบลารุสเนี่ยจัดที่โรงแรมดุสิตธานีเชิญแขกหลายร้อยคนเลยครับมีการแสดงรัสเซียและมีการพูดถึงประวัติของการสู้รบที่รัสเซียเป็นผู้ชนะเหนือทหารนาซีในทุกสงครามใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนั้นมีการบรรยายรายละเอียดมีดนตรีมีการเต้นและมีการพูดจาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่หวังว่าจะทำให้สงครามโลกครั้งที่3ไม่เกิดขึ้นคืนนั้นผมได้มีโอกาสสนทนากับท่านทูตและท่านกงสุลเพื่อที่จะรำลึกถึงบางตอนของสงครามที่เขาเรียกว่า Patriotic War สงครามรักชาติที่คนรัสเซียคนคาซัคสถานคนเบลารุสคนอาร์เมเนียซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตร่วมกันวันนั้นผมไปถึงที่เกิดเหตุเลยครับ generations on the scourge of war. Allied countries were not alone in their fight. They had friends in many parts of the world. Some of them ทุกปีนะครับในวันที่ 9 พฤษภาคมถือว่าเป็นวัน Victory Day หรือว่าวันแห่งชัยชนะครับเป็นวันที่กองทัพของสหภาพโซเวียตนั้นสามารถเอาชนะกองทัพของเยอรมันนาซีได้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งสงครามนี้ครับทางสหภาพโซเวียตเรียกกันว่ามหาสงครามรักชาติซึ่งจนถึงปีนี้นะครับก็ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ 70 ปีพอดีครับซึ่งวันนี้ครับคุณสุทธิชัยหยุ่นและก็ผมก็อยู่พร้อมหน้ากันนะครับกับท่านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยนะครับท่านกงสุลใหญ่นะครับของอาร์เมเนียประจำประเทศไทยแล้วก็ท่านเอกอัครราชทูตคาซัคสถานประจำประเทศไทยด้วยครับ So Ambassador, it's a big Victory Day celebration here. It is. Why did you decide to hold this function?To mark the 70th anniversary of the end of the World War II.
the victory in the World War II means a lot to many countries Yeah. because it was won by the joint allied forces of 53 countries. Yes. But the fact is that the Soviet Union played a crucial role in defeating the enemy. Yeah. And this is why we ambassadors of Kazakhstan, our Belarus, honorary consul of Armenia and consul general of Uzbekistan, as well as myself, Yes. decided to host a joint celebration to commemorate the 70th anniversary of the Victory Day. During that war, Yeah. the Soviet Union lost over 27 million lives. Yeah. And that was the greatest human loss in the Second World War and to be honest, in the world history. Yeah. That was the bloodiest and the deadliest war in history. And it is also very personal to me, to my friends, ambassadors and consuls. And this is why we attach so big importance to this day. Tomorrow, the 9th of May, is the Victory Day for many countries, Yes. including for all the former countries of the former Soviet Union. Right. And tomorrow on the 9th of May in Moscow, in the Red Square, over 30 leaders of various countries will get together and there will be an unprecedented military parade and the troops of Russia, Kazakhstan, Armenia, as well as China, Right. India, Mongolia will march in the Red Square together to show, to demonstrate the unity and to pay tribute to those who sacrificed their lives for the sake of our peace and prosperity. Праздником! С Днем Великой Победы! Ура! Ambassador, Kazakhstan also is marking this occasion. Yes, of course. Of course. 70th anniversary is very important and historical day, and sense of heroism of people, anti-Tito coalition. We are defeated at Nazi war machines. We have put an end to Nazism as ideology, and it's almost 50 million people lost life during this war, and 27 million Soviet people lost life, and 1.2 million Kazakhstani soldiers went this war, and only half of them back to Kazakhstan. And of course, we have to remember these people and we have to respect them. It's a very important day for my country and in our people. And of course, in our leader, President of Kazakhstan, Sultan Nazarbayev,
tomorrow we'll be in Moscow, and we'll attend it of parade in Red Square. And take this opportunity, I'd like to congratulate our people with Victory Day. Thank you. In Armenia, 70 years later, the Second World War was a big devastation for the whole world. It was a turning point for the world. Europe was devastated, destructed, and the outcome was destruction. However, the end of the war meant a new hope, a new beginning for every nation. And I think we have experienced a great prosperity, a great uniform of different kind of nations. They have come together after this war, and they have realized that after 70 years, we cannot have another such a devastating war. no Third World War. No third war. It's very important that we understand human nature, and it's very important that each country have respect to each other and to try to live peacefully together and look for understanding, negotiation, and compromise. And hopefully we'll have better peace throughout the world. And of course, none of you were born yet, 70 years ago. I was born just 1 year after the end of World War II. So I belong to peace. And I belong to a generation of the baby boomers. You Yes, too? that's You're right. all, you're all baby boomers as well. You had very interesting shows tonight, Ambassador. Some of the dances, some of the songs, very impressive. Where did you get all those from? Well, as I said, this is not only a day for commemoration, not only the day for praying and for crying. This is also a day of celebration. And victory means spring. Victory means a new beginning. Victory means new hopes. This is how it was perceived by our parents and our grandparents who witnessed this 9th of May, the day of the victory. And this is why for all our nations it is a chance to celebrate life. And we decided to share our joy and happiness tonight with all our friends. You saw how many people flocked together. Hundreds of people And tonight, this is why we decided to make a little cultural program consisting of some touching, some moving numbers, but also consisting of some very joyful and cheerful songs and dances. Some of them are very symbolic, like Thai girls wearing the uniform, the Soviet military uniform of that time, and dancing to the songs or to the movies of the wartime or the movies about the war. And to us, born in the Soviet Union or born to the families who used to live in the Soviet Union,
it is also very dear to our hearts, you know. And we are happy that we live in a peaceful world, and our countries are together in coping with the problems and building a new future for our generation and for the future generations. So I hope that the guests of our party tonight had a chance to sense this this note of happiness that we wanted to bring here as a token of victory. This is what our grandfathers were dreaming about during the war, when they were sacrificing their everything for this victory. I think that if they were with us together tonight and saw this concert, saw those beautiful young girls and boys dancing on the stage, they would have been happy. It is like a dream come true. So our idea was to make this dream come true tonight. Where did the young Thai girls learn Russian dancing? Oh, there are plenty of Russian people run ballet schools in Thailand, in Bangkok, in Pattaya, in Phuket, and we just decided to bring together tonight girls from the dance school called Katyusha, which is based in Bangkok, and the director of this dance school is a girl from Belarus. Another embassy who is together with us co-hosted this party, and we selected a couple of numbers which are very representative, and I think it is a great thing that it is performed not by Russian girls but by Thai girls. Very touching, especially the song about this girl saying goodbye to her boyfriend going to war, right? Katyusha. Katyusha. I will remember you. Katyusha is the name of a girl. A name of a girl. Yes. And the young soldier says goodbye to her. Yes. But Katyusha, the girl, says to him, please go to the front line and fight bravely. And I will keep our love in my heart. Wow. Don't worry. So this is a great song. An interesting thing is that this song was written in 1939. Yes. 2 years before the beginning of the big war in the Soviet Union, against the Soviet Union. Yes. So this song is a very cheerful song, but it bears the anticipation of the approaching war. So it is very touching. We know that what happened then, and we know what could happen to Katyusha and to the soldier. This is why it is so popular, and not only in the former Soviet Union, but also
in other countries. America. Yes, you listen to this jazz version of Katyusha made by Nat King Cole Nat King in Cole. 1945. Right, yeah. Yeah, and he wrote it in English lyrics, right? I can tell you, if you go to China Yes. and try to karaoke Yes. Russian songs in Chinese, Yes. you will definitely find Katyusha there because it is very popular in China. Okay. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет, пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Can you explain some of the pictures to us, so some of the history? We'll start with Armenia here. Yes. Armenia in World War II. Yes. Armenia has given great generals during the World War II. We have here Nelson Stepanian. We have in the Soviet Armed Forces Armenak Kanperyans, which he had actually a Russian name, Sergei Hudayev. Russian name, Sergei Hudayev. In the photo here, we see Armenian soldiers celebrating their victory at the Reichstag building. Oh, yeah. Yes, Reichstag building. And these pictures all you can find in the museum in Armenia. Yes, we have in the National Museum How of many Armenia. lives were lost? Armenian lives were lost in the war. There were a lot of Armenians participating during the war. Yeah. But at the same time, we had, as you see here, we had a lot of generals, and one of the important generals probably we don't have here is Mikhail Anastasian, which he holds which his name comes after the great aeroplane created MiG, the great Russian plane MiG. Oh, he was the inventor? He was the inventor of MiG aeroplanes. He was an Armenian origin, but Russian, that time Soviet national. And they named the MiG fighter jets after him as MiG aeroplanes after his name, Mikhail Anastasian. Yes, so that's part of the contribution of Armenian people during the Second World War. And do you have any member in your family, like your father, your grandfather, went to the war? No, not unfortunately. Friends? No, my father was just born during the war.
He was just born. He was just young. My grandfather, he was too old. He fought during the First World War, but he did not fight during the Second World War. So I did not have any immediate family that actually participated in the Second World War. And Kazakhstan in World War II? Yes. This, You can see in here of Kazakhstani soldier in just presented in this photo. yes, Is a soldier in Manchuk Mametova. yes. This is a lady which The hero. Who hero, yes. And you can see it's division on Panfilov division. Yes. It's very famous, which fight it and defended of Moscow. Defending Moscow. Defend Moscow. Yeah, we have 28 heroes who just fight it and defended of Moscow, and all of these people died. We are comparing with like 300 Spartans. You remember this Greek yes. legends? It's like yes, all. Yeah. They stopped of fascist tank battalion, and all how said all people, 28 people was died. And even artists were at the front, huh? Yes. Artists from Kazakhstan. Artists Kazakhstan, Supporting yes. the war also. Yes, supported of Soviet soldiers. There's many Kazakhstani artists just visited the front and tried to help and to support it. Yeah. So how many lives were lost? We are just have said into 1.2 million Kazakhstani soldiers went to 1.2 war, million. and we are back on only 500,000 to Kazakhstan. Yes. So you think people of this generation in Kazakhstan remember the war, and do they still? Yes, I can to say about of my father. Yeah. He in the first day of the war, and he defended of Smolensk, Vyazma, and he 2 times was wounded. And when I been as a small boy, and he told me about everything was happening. And during the defense of Smolensk, and he was a commander of 30 people, and all of them almost died, and only 5 people just Only was alive. 5? 5, Wow. yes. Wow. And he was- was one of the Yes, lucky he was ones. in the I lucky. see. Yes, So there is war history in your family. absolutely. Yeah. These pictures, those pictures, they're different. Yeah. So if you wish, we can just have a couple of glimpses here. This is a very artistic, a very creative reading of the history of the Second World War. Ah, We 1941 on the left. combined 2 pictures, one old and one new, and they're combined in a very interesting way. Yeah. For example, this picture The Red shows Square, the Red Square in 1941. 1941. The 7th of November was the National Day of the Soviet Union, Yep. and Moscow was almost sieged by the Hitler army. Yes. The German troops were just 90 kilometers from Moscow, and it was so dangerous. And there was panic in Moscow because everybody thought that Moscow will surrender to the army. But Stalin decided to stay in Moscow, and he decided to organize a military parade. And that was incredible. To raise the morale. To raise the morale of the army. Yeah. And we all know that all those people from the parade, from the Red Square, they went directly to the front. And most of them were killed. I see. But they defended Moscow. And we did not surrender Moscow to the German army. And that was one of the greatest victories during the Second World War, because it proved to the enemy, and it proved to the rest of the world, and it proved to the Soviet army, to the Soviet people themselves, that we will win, that we cannot be defeated. And here we have another 2010. glimpse of the location? same location, same Red Square,
but peaceful times. Celebrating. People are celebrating the Victory Day. How different these two pictures are. Great comparison. One black and white. Yeah. Another one is colorful. Yes. And again, we see soldiers hugging each other during the war. Maybe it is a Victory Day. Maybe it is a victory in one single battle. Right. And here we have ice hockey players, Russian team, hugging each other because of the victory on ice. Beautiful. So how different is life now from life in 1943? Праздником! С Днем Великой Победы! Ура!และนี่คือการรำลึกถึง 70 ปีสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 มีคนถามครับว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ ดูจากความขัดแย้งในหลายๆ จุดของโลกวันนี้ หลายจุดหลายครั้งก็ทำให้เราสงสัยได้ครับว่าจะนำไปสู่สงครามอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ยูเครนการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐและรัสเซีย หรือเกาหลีเหนือที่ยังมีการทดลองอาวุธทั้งบนบกและในน้ำและยังมีการยั่วยุกันอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งในทะเลจีนใต้จีนกับอาเซียนบางประเทศก็มีการเผชิญหน้าว่าด้วยข้อพิพาทเหนือหมู่เกาะในทะเลจีนตะวันออกจีนกับญี่ปุ่นก็มีเรื่องระหองระแหงที่อาจจะกลายเป็นจุดที่ทำให้เกิดเรื่องราวที่บานปลายกลายเป็นสงครามก็ได้ฉะนั้นทุกจุดรวมไปถึงตะวันออกกลางอิหร่านอิรักซาอุดิอาระเบียที่เราเห็นมีการเผชิญหน้าทำศึกสงครามกันทั้งในกรณีที่เป็นคู่กับที่เป็นพวกฉะนั้นไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่นจะไปเกาะติดเรื่องราวความขัดแย้งทั่วโลกเพื่อนำมานำเสนอท่านเพื่อประกอบการพิจารณาติดตามข่าวสารครับว่าโลกเราพ้นจากห่วงเหวของโอกาสจะเกิดสงครามโลกครั้งใหม่หรือไม่หวังว่าไม่เกิดแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับวันนี้ไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่นเวลาหมดแล้วครับพบกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ